านเดือนสี่ทุกปีและคนมากล้มหลายคนระงมกับการพนันเงินแสนชนไก่กับปลาท้าเดิมพันกันข้ามแดนทุกอย่างแรงแค้นคือดินแดนอีสานของเฮาอีสานเดือนห้าแดดจ้าสีแดงแรงฝนชาวนายังทนกับการดื่มลมสมเศร้ามีบ้างบางคนที่ทนกับงานหนักเบาแต่พี่น้องเฮาส่วนใหญ่เขาบ่เอาการงานโอ้เล่โอ้เล่โอ้โอ้เล่โอ้เล่โอ้เล่หน้าแล้งทุกปีเป็นมาเช่นเดิมซ้ำยังถูกเติมถูกเสริมความคิดบิดผันเมืองทองของไทยของพวกเราชาวนานั้นยุ่งสารพันชาวบ้านจึงเป็นส่วนเกินเปลี่ยนแปลงแก้ไขรวมใจกันพัฒนาสร้างใจให้กล้าผ่านค่านิยมเปิ่นเซินร่วมสามัคคีสร้างความดีความเจริญมีชีวิตเพลินกับส่วนเกินจากผลิ